มาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะเกษตรกรผู้ปลูกหอมในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแปลงปลูกหอมได้รับความเสียหายจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นที่ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬโดยเฉพาะที่บ้านโศกโพตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงมีฝนทำให้ต้นหอมของนายช่วยสาสอนเกษตรกรที่ปลูกหอมในพื้นที่กว่า5 ไร่ได้รับความเสียหายเกิดโรครากเน่ายืนต้นตายทั้งนี้นายสำรสจันหอมเกษตรจังหวัดบึงกาฬได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจแปลงต้นหอมและให้คำแนะนำให้เกษตรกรหยุดใส่ปุ๋ยทุกชนิดและให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เป็นสารชีวพันธุ์ที่มีต้นทุนต่ำเกษตรกรสามารถเพาะเชื้อได้เองมาผสมน้ำราดแปลงต้นหอมก็จะสามารถควบคุมโรครากเน่านี้ได้